เด็กไคลิวและไลโคติดท็อป1-8สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับตอนนี้อยู่ช่วง Victory New และในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูทัวร์นาเมนต์ของ Pocket Match Pocket Tournament ชิงเงินรางวัลหมด$100นะครับหรือประมาณ 3,300 บาทไทยนะครับทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้มีผู้แข่งขันมากถึง452คนเลยนะครับเพื่อนๆแต่ที่ผมเลือกทัวร์นาเมนต์นี้มาเนื่องจากว่าผู้เข้าแข่งขันเยอะนะครับแล้วก็มีเด็กไลโคกับเด็กไคลิวนะครับติดท็อป 1-8 ครับทุกคนผมก็เลยรีบจัดทัวร์นาเมนต์นี้มาเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเรามาดูก่อนว่าทั้ง452คนเอาเด็กอะไรมาเล่นกันเยอะที่สุดนะครับอันดับที่1เลยครับซุยคูนเกตนินจา100คนวิเลต 51.8 นะครับอันดับที่2กิเลน่ากับดักไล45คนวิเลต 50.2 นะครับอันดับที่3นะครับกัตลอดครับทุกคน45คนวิเลต 49% นะครับกัตลอดตีตัวกิราติน่านะครับก็ได้ในส่วนของการแพ้ธาตุด้วยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยครับทุกคนอันดับที่4นะครับดักไลอาซิอุด22คนวิเลต 40% ครับหลักถ้าเด็กเนี้ยแพ้ก็คือในส่วนของตัวอาซิอุดไม่ขึ้นในเทิร์นแรกครับทุกคนอันดับที่5นะครับจะเป็นบูเตอร์อีวู22คนวิเลต 51% ครับอันดับที่6นะครับไลโคกับพิกาจูครับ20คนวิเลต 44% ครับอันดับที่7นะครับจะเป็นทาปูโกโก้กับออริคอริโอ17คนวิเลต 52.7% นะครับและอันดับที่8เป็นบัตโวฟิลโมซา11คนวิเลต 45.5% ครับทุกคนอันดับที่9นะครับขอแถมนะครับเป็นเด็กไคลิว EX กับไคลิวธรรมดาครับ9คนนะครับวิเลต 53.7% นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเรามาดูเส้นทางของผู้ชนะกันเลยนะครับผู้ชนะนะครับชื่อคุณนาบิกครับทุกคนคุณนาบิกนะครับในรอบ128คนเขาชนะบายครับในรอบ64เขาเจอเด็กกีน่ากับดักไลเขาชนะมาได้ 2-0 ครับในรอบ32เขาเจอเด็กกีน่ากับดักไลชนะมาได้ 2-0 ครับในรอบ16คนเขาชนะเด็กกัตลอดมาได้ 2-0 ครับแล้วก็ในรอบ8คนนะครับเขาเจอเด็กบูตเตอร์กับนิมเฟียชนะมาได้ 2-1 ครับในรอบ4คนนะครับเขาเจอเด็กกีน่ากับดักไลชนะมาได้ 2-0 ครับแล้วก็ในรอบชิงนะครับผมเขาเจอเด็กซุยคุนกับเกตนินจาชนะมาได้ 2-0 ครับทุกคนอันนี้เป็นหน้าตาลิสต์เด็กอันดับที่ 1-8 กันเลยนะครับเพื่อนๆอันดับที่1เล่นเด็กกัตลอดครับอันดับที่2อันดับที่7อันดับที่8นะครับเล่นเด็กซุยคุนกับเกตนินจาครับทุกคนอันดับที่3นะครับเป็นไคลิว EX กับนิมเฟีย EX ครับเพื่อนๆอันดับที่4นะครับเป็นกีด้ากับดาร์กไลท์อันดับที่5เป็นไลโคกับแมเนโซนอันดับที่6นะครับเป็นบูตเตอร์กับนิมเฟียครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงนะครับเราไปดูลิสต์เด็กอันดับที่ 1-8 กันเลยนะครับทุกคนไปครับอันดับที่8นะครับเด็กซุยคูนกับเกตนินจาครับทุกคนอันดับที่8อันดับที่7อันดับที่2นะครับลิสต์เด็กคล้ายๆกันมาจะขอพูดทีเดียวนะครับเพื่อนๆเขาได้ใส่กบล่าง1กบล่าง3แล้วก็ซุยคูนมาอย่างละ2นะครับได้ใส่ตัวกีน่ามาแค่ใบเดียวนะครับทุกคนพวกนี้นะครับก็จะเห็นใส่แบบนี้กันเยอะที่สุดแล้วครับเพื่อนๆเขาได้ใส่ไปบอลเซอร์วิส2บอลเซอร์รีเสิร์ชจุด2ในคันที่2นะครับ6ใบนี้เป็น3อันของเด็กนี้นะครับเขาเลือกใส่อิดะ2ใบนะครับมาช่วยคิวเพราะว่าเด็กเนี้ยเล่นแต่ไอจีน้ำอยู่แล้วนะครับทุกคนนานๆจะเห็นเขาเล่นเอนจีน้ำคู่กับเอนจีพลังจิตนะครับแล้วเขานับได้ใส่สลัดมา1ใบนะครับมีเกตนินจายิงก็สลัดดึงขึ้นมาฆ่านะครับผมปกติเราจะเห็นใส่สลัด2ใช่ไหมครับเขาลดลงมา1นะครับแล้วก็เพิ่มรีเพลมาแทนนะครับทุกคนเมื่อใช้รีเพลปุ๊บนะฝ่ายตรงข้ามตัวหน้าต้องเป็นโปเกมอนเบสิกใช่ไหมครับสลับตัวหลังขึ้นมาตีง่ายๆครับทุกคนอาจจะมีโอกาสในส่วนของการใช้โพสเตอร์รีเสิร์ชแล้วก็ใช้รีเพลดึงขึ้นมาเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้เป็นยุคแห่งหมาเทพครับทุกคนตอนนี้เขาได้ใส่มา1ใบนะครับมาตัดไม้ตัดมือผมก็ถือว่าดีนะครับมีแจ้งเคปอีก1ใบก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับมาใส่ให้ตัวซุยคูนก็ได้นะครับกีน่าหรือว่าเกตนินจาก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีเลยยางมา1ใบนะครับผมอาจจะแปะให้ตัวกบล่าง1นะครับในช่วงต้นเกมเลยนะพอแปะเสร็จปุ๊บนะครับก็รีทีทมาเอาตัวซุยคูนขึ้นไปเร่งจั่วเพื่อพัฒนาร่างของตัวเกตนินจาก็ได้นะครับทุกคนแต่อาจจะมีปัญหานะครับการที่เขาใส่เลยยางไม่ใส่ลิฟต์เนี่ยอาจจะถอยในส่วนของตัวกิเลน่าไม่ได้ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าโปรเซอร์รีเสิร์ชมาปุ๊บได้เลยยางก็มาถอยแล้วตัวซุยคูนขึ้นไปแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นช่วงแบบว่าเลดเกมเรากำลังจะแพ้เนี่ยขายจี้อีก1จี้เนี่ยเราจำเป็นต้องถอยแล้วอาจจะโปรเซอร์รีเสิร์ชได้เลยยางพอดีก็แปะเลยยางถอยได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถแปะจี้ไปลุยต่อได้ด้วยอาจจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆอันดับที่7นะครับได้แตกต่างแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ
เขาได้ตัดแจ้งเคปทิ้งนะครับใส่เลดการ์ดมาแทนครับทุกคนก็จะมีเลดการ์ด1มา1นะครับแต่ถ้าในส่วนตัวผมนะครับผมชอบให้เด็กเนี้ยมีแจ้งเคปมากกว่าครับทุกคนอันดับที่2นะครับเขาแตกต่างอันดับที่8แค่ใบเดียวนะครับทุกคนเขาเอาแค่เรือยางออกไปนะครับแล้วก็ใส่ลีฟมาแทนนะครับเพื่อนๆถ้าถามว่าใส่ลีฟมาผมชอบไหมผมชอบนะทุกคนผมมองว่าถ้าลีฟขึ้นในเทิร์นแรกเนี่ยแล้วถ้าตัวกิเลน่าขึ้นด้วยเราก็สามารถลีฟถอยได้เลยนะครับผมมองว่าแบบนี้มันจะเร่งจั่วพนาล่างของเกคงะได้ดีกว่าครับทุกคนอันดับที่6นะครับเด็กบูสเตอร์ EX กับ Nymphere EX ครับทุกคนเขาได้ใส่ EVX มา2ใบนะครับ EV ธรรมดานะครับมา2ใบเป็นแบบ8 1G ตีไปได้เสิร์ฟไปว่า1ใบจากเด็กขึ้นมือนะครับและได้ใส่ตัว Nymphere มา2ใบด้วยนะครับหลักๆเอาไว้เร่งจั่วครับทุกคนแล้วก็ได้ใส่ตัวบูสเตอร์ EX มา2ใบนะครับมีเลือด150นะครับทุกคนเขานะครับ8 3G ตีไป130ครับแต่เมื่อตีไปแล้วต้องดิจิไฟออกจากตัวเขา 2G ด้วยครับทุกคนแต่เขาจะมี ability นะครับผมสามารถลดเลือดตัวเองนะครับ20นะครับผมแล้วก็ดึง Energy ไฟ 1G นะครับจากในสุสานนะมาแปะที่เขาได้แค่1ครั้งต่อ1เทิร์นเท่านั้นนะครับทุกคนผมมองว่า ability เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับผมสมมุตินะครับเราอาจจะตีไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็เหลือแค่ G เดียวใช่ไหมครับพอเข้าเทิร์นหน้าปุ๊บเราแปะ G จาก G โซนเข้าไปนะครับกลายเป็น 2G ใช้ ability นะครับดึง G จากสุสานขึ้นมาก็กลายเป็น 3G ตีต่อเนื่องได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ข้อควรระวังนะครับถ้าเขาเลือดไม่เต็มนะเหลือเลือดแค่130ก็มีโอกาสถูกวันฮิตได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วเขานะครับได้ใส่ตัวบูสเตอร์ธรรมดามา1ใบนะครับ83G ตีไป110ครับเพื่อนๆเมื่อตีไปแล้วดิสเอนจีไฟออก1ด้วยนะครับผมมีเลือด120ครับแล้วหลักนะครับเขาจะเอาตัวนี้นะครับไว้ล้มนกเหลืองครับทุกคนแล้วเขานะครับได้ใส่ตัวแม็กบี้นะครับมาทั้งหมด2ใบนะครับเป็นเบบี้โปเกมอนนะมีเลือด30รีทิตฟรีครับทุกคนไม่ต้องแปะจี้ที่เขานะเมื่อตีไปก็แปะจี้ไฟให้แก่โปเกมอนเบสิกที่อยู่ตัวหลังของเรานะครับหลักๆนะครับถ้าเราเล่นคนที่2จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับเรานะครับจะแปะจี้ที่อุยตัวหลังใช่ไหมครับเอาแม็กบี้ตีไปก็แปะจี้ที่อีวุยนะครับอีกจี้หนึ่งกลายเป็น2จี้นะครับผมพอเข้าเทิร์นหน้ามาปุ๊บนะครับอีโวบูสเตอร์ครับแล้วก็แปะจี้จากจี้โซนเข้าไปกลายเป็น3จี้รีทีทแม็กบี้ลงมานะเอาบูสเตอร์ขึ้นตีได้เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดสมมุตินะครับพลังของเขาไม่พอนะครับผมเราก็ติดเลสเลยเขาใส่เลสมาถึง2ใบนะประบวกดาเมจก็กลายเป็น150เลยนะครับแต่ถ้าเลสยังไม่พอครับเขามีอีวีแบ็กอีก2ใบครับทุกคนก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะครับผมส่วน EV Back เนี่ยอาจจะมาเพิ่มดาเมจก็ได้เนาะหรือว่าจะมาช่วยฮิลนะร่างพนาของตัว EV นะทั้งสนามมาตัวละ20เลยก็ได้นะครับทุกคนเขาได้ใส่ไปบอลเซอร์วิส2 Pressure Research จด2มาด้วยนะครับเป็น3มันเลยนะทุกคนแล้วเขาได้ใส่รีเพลมา1ใบนะครับถ้าถามว่าซาบิน่ากับรีเพลอันไหนดีกว่ากันคือผมมองว่าเด็กเนี้ยมาเล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับทุกคนแต่การที่เขาใส่รีเพลมาหลักๆเลยครับเพื่อสร้างปาฏิหาริย์ครับเพื่อนๆพอเขาอาจจะ Pressure Research นะครับปุ๊บแล้วก็ได้รีเพลแบบนี้นะครับทุกคนหรือว่าอาจจะลงร่างพนาของตัวนิมเฟียลงไปปุ๊บได้รีเพลอาจทำให้ชนะแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆอันดับที่5นะครับเด็กไลโคกับแมนิโซนครับทุกคนเขาได้ใส่ตัวคอยแลคอยจิบาคอยไลโคนะครับมาอย่างละ2ใบเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ตัวออริคอริโอมาใบเดียวนะครับนกเหลืองนะครับทุกคนการที่เขาใส่นกเหลืองมาใบเดียวผมก็ถือว่าดีกับคนอื่นนะคือถ้าใส่มา2ใบผมบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามสู้ยากแน่นอนนะแต่ใส่มาใบเดียวเนี่ยก็คืออาจจะยื้อเกมช่วงแรกก็ได้นะครับผมหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะหาในส่วนของตัวเมโซนยังไม่ขึ้นสักทีนะครับก็เอานกเหลืองไปรับถ้าเขาเป็น EX ผมบอกเลยว่าเขาล้มยากแน่นอนเขาอาจจะต้องรอในส่วนตัวโปเกมอนธรรมดาของเขาให้ขึ้นนะครับผมแล้วเขานับได้ใส่โปเกมอนเสิร์ฟไป2โปรเซอร์รีเสิร์ชจด2นะครับอิเลเมนทัลสวิต2นะครับ6ใบนี้เป็นสามัญของเด็กนี้เลยนะครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับเอ็กซ์สปีดมา1ใบเผื่อมาถอยนะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับบางทีตัวคอยขึ้นตัวแรกใช่ไหมครับทุกคนเราอาจจะเอ็กซ์สปีดปุ๊บนะเอาเลยโคขึ้นไปแทนเมื่อเราผ่านเทิร์นก็ได้จวกการ์ด1ใบแล้วนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเขามีไซรัสมา2ใบเลยนะการที่เราใช้ไลโคตีไปเพื่อเจาะนะครับตัวหลังของเขา10ดาเมจได้ด้วยทุกคนบางทีเราอาจจะไซรัสดึงขึ้นมาให้ตัวแมเนโซนนะครับตี110ไปชนะแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วเขานะครับก็ได้ใส่แจ้งเคปมา1ใบแจ้งเคปเนี่ยถ้าแปะไลโคกลายเป็น150ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าแปะในส่วนตัวแมกเนโซนนะผมบอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลือดของเราจะกลายเป็น160เลยครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามส่วนใหญ่เขาจะติดเลสมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะตีแมกเนโซนไม่เข้าครับเพื่อนๆแล้วเด็กเนี้ยได้ใส่คุณจอยมา1ใบการใส่คุณจอยมา
มันเหมือนกับการแบบว่าสร้างปาฏิหาริย์เลยนะครับเพื่อนๆบางทีฝ่ายตรงข้ามคิดว่าจะล้มเราได้แล้วใช่ไหมครับเราฮิวคุณจอยปุ๊บเพิ่มขึ้นอีก30อย่างเงี้ยหรือเราอาจจะแปะแจ้งเคสไปพร้อมกันด้วยนะครับกลายเป็นฮิวมา50ฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่สามารถชนะเราได้เลยนะครับทุกคนเด็กนี้หลักๆนะครับเขาจะเอาไลโคขึ้นก่อนเลยครับเพื่อนๆแล้วก็เอาตัวเนี้ยครับผมคอยนะครับไว้ข้างหลังคู่กับออริคอริโอครับผมแล้วเมื่อเข้าเทิร์นที่2นะครับผมเราอาจจะแปะจี้ไลโคได้แค่จี้เดียวใช่ไหมครับถ้าเราสามารถอีโวในส่วนของตัวแมกเนตอนนะครับลงไปได้ใช้ ability ของเผาเครื่องจี้ไฟฟ้าเราอาจจะ elemental switch ดึงจี้จากตัวแมกเนตอนนะครับมาให้ไลโคสามารถตีได้เลยนะครับทุกคนและเมื่อผ่านเทิร์นก็สามารถจั่วการ์ดได้อีกแถมได้เจาะหลังไป10ดาเมจด้วยนะครับคอมโบคอมจอยของเด็กเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยครับนะตอนนี้เราเลยเห็นนะครับเด็กไฟฟ้าเกลื่อนแรงเลยครับทุกคนอันดับที่4นะครับเด็กกีเรนากับดาร์กไลท์ครับทุกคนเขาได้ใส่กีน่ามา2ดาร์กไลท์มา2นะครับเพื่อนๆแล้วเขาได้ใส่โปรยบอลเสิร์ฟไป2โปรยเซอร์รีเสิร์ชจวด2นะครับ4ใบนี้เป็น3มันของเด็กดีนะครับผมเขาได้ใส่เลดการ์ด1ใบมา1ใบมาคู่กันมาคอยตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ใส่ซินเวอร์นะครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับเลดนะครับมาบวกดาเมจอีก20เพื่อปิดดาเมจนะครับมีไซรัส1ใบนะครับดึงตัวที่บาดเจ็บขึ้นมาปิดงานนะครับผมแต่เขานะครับไม่ใส่ซาบีนาครับทุกคนเขาเปลี่ยนเป็นรีเพลแทนนะครับผมก็อย่างเช่นว่าใช้โปรเซอร์รีเสิร์ชโจทย์ได้รีเพลอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนหรือบางทีนะครับอาจต้องแบบรีเพลปุ๊บแล้วก็ติดเลนไปทีอาจจะปิดดาเมจตัว EX ทำให้เราชนะได้เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆเขาได้ใส่ลิฟมา1ใบผมถือว่าโอเคนะครับแล้วได้ใส่กุดมา1ใบก็ถือว่าดีอาจจะมาทำลายในส่วนของตัวใจเคสของฝ่ายตรงข้ามทำให้ฝ่ายเราล้มฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายๆนะครับหรือว่าอาจจะทำลายส่วนตัวล็อกกี้เฮมเมตกับพอยซัมบาร์ทำให้ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาตีส่วนเราได้ยากครับทุกคนเขาได้ใส่คุณจอย1นะครับฮิลโพชั่น1แล้วก็แจงเคป1นะครับถ้าใช้พร้อมกันก็สามารถรีเลือดได้ถึง70เลยนะครับทุกคนถ้ามีกิลาติน่าครับยังไงก็ต้องเป็นต้องใส่คุณจอยครับทุกคนแล้วเขาครับได้ใส่ตัวล็อกกี้เฮมเมตมา2ใบนะหลักๆก็มาแปะล็อกไลน์ครับทุกคนถ้าถามว่าเด็กนี้เก่งไหมผมบอกเลยว่าตอนนี้มันเก่งจริงนะครับทุกคนแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเด็กกัตหลอดก็เก่งขึ้นมากๆเลยนะครับการที่เราเอาตัวกีน่าขึ้นไปใช่ไหมครับและเขาใช้ท่าแรกนะครับและใช้วิวตีมาอย่างน้อยเขาดิจี้ได้1จี้อยู่แล้วครับทุกคนถ้าไปดิดโดนจี้พลังจิตเมื่อไหร่นะผมบอกเลยว่าตัวกีน่านะครับเล่นยากแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าต้องยืนเป็นเป้านิ่งทุกคนแล้วก็แบบว่าต้องใช้ ability นะครับเพิ่มจี้พลังจิตเข้ามาณตอนนั้นเขาอาจจำเป็นต้องถอยนะครับทุกคนแต่ถ้าส่วนของตัวกัตหลอดดิดได้2จี้เมื่อไหร่ผมมองเลยว่าเด็กเนี้ยเล่นได้ยากมากแน่นอนครับเพื่อนๆอันดับที่3นะครับเด็กไคริว EX กับดิมเฟีย EX ครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับมินิริวมา2นะครับแล้วก็ไคริว EX 2แล้วก็ไคริวธรรมดาเผื่อมาดาโกเมโอ1ใบนะครับแล้วก็มากำจัดในส่วนของนกเหลืองด้วยครับทุกคนเขาได้ใส่นะครับ EV ธรรมดามา2ใบแบบแปะ1จี้ตีไปได้เสริมมาว่า1ใบจากเด็กขึ้นมือนะครับแล้วได้ใส่ในส่วนตัวนิมเฟีย EX มา2ใบหลักๆเพิ่มมาจั่วเลยครับทุกคนแล้วเขาได้ใส่ตัวพิจูมาอีก2ใบด้วยนะครับผมมาเป็นเบบี้เปมอนนะครับเมื่อตีไปแล้วนะเพิ่มจี้ให้เบสิกที่อยู่ตัวหลังนะครับเพื่อนๆเขาได้ใส่นะโปรยบอลเสิร์ฟไป2โปรยเซอร์รีเสิร์ชจั่ว2แรงขึ้นที่2นะครับ6ใบนี้จะเป็น3มันของเด็กดีนะครับทุกคนเขาได้ใส่ซิลเวอร์มา1ใบนะครับหลักๆใช้ซิลเวอร์ไปปุ๊บก็หาคีย์การ์ดที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามชนะเรากับเข้าเด็กไปครับทุกคนเขาได้ใส่ไลลามา2ใบนะครับหลักๆในการใช้ไลลานะครับผมเมื่อตัวไคริว EX นะครับตีไปแล้วนะครับก็จะไม่สามารถตีได้อีกในเทิร์นถัดไปใช่ไหมครับต้องรับดาเมจใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเข้าสู่เทิร์นเรานะครับก็ใช้ไลลาปุ๊บนะครับแล้วก็จะเอาเบบี้โปเกมอนขึ้นไปนะครับผมแล้วก็รีทีในส่วนตัวเบบี้โปเกมอนนะครับเอาตัวไคริว EX ตีต่อก็ได้นะครับทุกคนแต่ถ้าณตอนนั้นน่ะเราอาจจะมีในส่วนตัวมินิริวหรือว่าตัว EV ธรรมดาเราสามารถแปะอีก1จี้แล้วรีทีมาก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเด็กนี้นะครับผมบอกเลยว่าเก่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเรามีนิมเฟีย EX นะครับในการช่วยจั่วด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ดาเมจของตัวไคริว EX ครับผม180คือผมมองว่าณปัจจุบันเนี้ยครับหลายๆตัวตายนะเด็กโซก้าเลโอปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ค่อยใส่แจนเคฟนะครับผมตีหมัดเดียวก็ทะลุทะลวงแบบสุดๆเลยครับเพื่อนๆแต่เด็กเนี้ยอาจจะลำบากในส่วนของการเจอนกเหลืองหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องพึ่งในส่วนของตัวไคริวธรรมดาในการตีดาโกเมเทโอนะครับทุกคนแต่ผมก็มองว่าเด็กไคริวเป็นเด็กที่เล่นสนุกอยู่แล้วนะครับการมีไลลามาคอมโบแล้วก็มีการตัวพิจูมาตีปั๊มจี้ต้นเกมก็ได้นะครับในเทิร์นที่2ของเราถ้าเราดวงดีๆนะครับผมเราอาจจะแบบว่า
แปะจี้น้ำให้เขาเอาพีจูตีได้จี้ไฟฟ้าพอเข้าเทิร์นหน้าปุ๊บนะรีทีทพีจูนะครับแปะ1จี้ให้ไคริวตี180ไปเลยตาหน้าใช้ไดลาปุ๊บนะครับเอาพีจูขึ้นหน้าแล้วก็รีทีทพีจูเอาไคริวตีต่อชนะได้เลยอาจจะเป็นแบบนี้ชนะแบบเร็วๆเลยก็ได้นะครับมันก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับแรงกว่าอาซุสกับดาร์กไลท์อีกครับทุกคนแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียเนื่องจากว่าการ์ดในการทำคอมโบอาจจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องพึ่งในส่วนของตัวแลกแคนดี้ด้วยนะครับทุกคนอันดับที่1นะครับเขาเล่นเด็กกัดหลอดครับทุกคนลิสต์เด็กนี้นะครับจะเหมือนกับลิสต์เด็กของอันดับที่3นะครับในศึกของ Pocket Lagoon ครับครั้งที่17นะครับทุกคนลิสต์เด็กจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมเขาได้ใส่กัดหลอดมา2เซล่า1ใบนะครับเพื่อนๆมีตัวไปวันเซอร์บี2เปเซอร์รีเสิร์ชจวด2แล้วก็ลูซามี2ด้วยครับทุกคนเขามีนะครับคุณจอยช่วยคิว2นะคู่กับคิวโพชั่นอีก1ใบนะครับเพื่อนๆถ้าใช้ร่วมกันนะก็สามารถคิวได้50สูงสุดแล้วนะครับผมถ้าตอนนี้นะครับในยุคของตัวซุยคูนกับเกตนินจานะครับเวลาเขายิงในส่วนของตัวเกตนินจามาอาจจะฮิวโพชั่นก็ได้หรือฮิวคุณจอยก็ได้นะเพราะว่าการที่เราใช้ฮิวคุณจอยไปก่อนเนี่ยบางทีถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับตีดาเมจหนักๆมาเราอาจจะใช้ฮิวโพชั่นคู่กับฮิวคุณจอยพร้อมกันสามารถรีเลือดได้50นะครับทุกคนแต่ถ้าเราใช้ฮิวโพชั่นไปแล้วนะครับผมเราไม่สามารถใช้การ์ดซัพพอร์เตอร์ในเทิร์นเดียว2ใบได้นะครับทุกคนก็สามารถรีเลือดได้แค่30เท่านั้นนะครับทุกคนก็ต้องลองดูนะว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาน่าจะเอาอะไรขึ้นมาตีเราต้องลองคาดการสถานการณ์ครับทุกคนเขาได้ใส่เลกการ์ดมา1ใบมา1ใบนะมาตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้ามแบบสุดๆนะครับผมแล้วเขาได้ใส่สลัดมา1ใบด้วยนะกัดหลอดดาเมจของเราไม่ได้เยอะมากนะครับผมถ้าสูงสุดก็คือ84จี้ตีไป120นะครับฝ่ายตรงข้ามอาจจะมีการรีทีทนะอาจต้องใส่รัดขึ้นมาค่ายง่ายนะครับผมแล้วเมื่อเรานะครับล้มเขาไปแล้วตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเขาเอาตัวใหญ่ขึ้นมาเราอาจจะล้มไม่ได้อาจจะใช้รีเพลนะครับสลับตัวใหญ่เขาเอาตัวหลังของเขาที่ไม่เก่งขึ้นมาแล้วเอากัดหลอดตีจบเกมเลยก็ได้นะครับหรือ Poison Research จั่วไปนะครับได้รีเพลมาอาจชนะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับทุกคนเขาได้ใส่เลสมา1ใบมาปิดดาเมจผมถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวกัดหลอดของเราดาเมจ120มันไม่แรงนะถ้า120บวกอีก20กลายเป็น140นะผมบอกเลยว่ามีโอกาสปิดดาร์กไลท์ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะปิดตัวอื่นของฝ่ายตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเขาได้ใส่วิวมา1ใบนะครับถ้าเกิดเราได้เล่นคนที่2ฝ่ายตรงข้ามแปะจี้ตัวหน้านะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับทุกคนเพราะเรานะครับก็จะแปะได้2จี้ก่อนเขาใช่ไหมครับเราติดวิวไปปุ๊บเราตีไปนะครับได้ดิจี้เขาแน่นอน 100% นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามในช่วงต้นเกมยากมากๆครับผมถ้าเขาไปแปะจี้ที่ตัวหลังนะครับนะตอนนั้นนะเมื่อเราแปะจี้ในส่วนตัวการ์ดหลอดตัวหน้าได้2จี้แล้วนะครับเราอาจจะแปะจี้ในส่วนตัวการ์ดหลอดตัวหลัง1จี้ไว้เลยก็ได้นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามขึ้นมานะครับวันฮิตกัดหลอดเราตายใช่ไหมเรากัดหลอดอีกตัวหนึ่งขึ้นไปนะครับใช้ลูซามีนดึงจี้จาก2จี้ในสุสานนะมาแปะให้กัดหลอดนะครับผมแล้วก็แปะจี้จากจี้โซนเข้าไปกลายเป็น4จี้ตี120ได้เลยครับทุกคนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับและในส่วนของตัวล็อกกี้ให้เม็ดถึง2ใบที่จริงจะมองว่า2ใบเนี้ยเป็นสามัญของเด็กดีก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาเขาตีมาเขาจะได้บาดเจ็บครับเมื่อเขาบาดเจ็บถ้าตัวเราสามารถตี120ได้อาจทำให้ฝั่งเราชนะได้เลยหรือไม่ก็120ติดเลนไปอาจทำให้ชนะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะช่วงนี้กัดหลอดมาแรงมากๆครับการที่เราดิจี้ฝ่ายตรงข้ามได้นะผมบอกเลยว่าโอกาสทำให้ฝั่งเราชนะมันเยอะจริงๆครับทุกคนแต่ว่าถ้าเราตีไปดิจี้ไม่ได้เลยนะผมบอกเลยว่าเด็กเนี้ยเล่นยากจริงครับทุกคนแล้วก็การเจอเด็กเหลืองนะครับเราต้องหวังพึ่งตัวเซล่าในการทอยเหรียญจริงครับเพื่อนๆถ้าเราเจอไฟฟ้านะพยายามเก็บวิวไว้ให้ตัวเซล่านะครับใช้งานนะครับทุกคนอย่าไปใช้กับตัวกัดหลอดตีดิจี้นะผมมองว่าการเอากัดหลอดตีดิจี้มันอาจจะไม่ช่วยทำให้ชนะขนาดนั้นถ้าตอนหลังเขาโจทย์ได้นกเหลืองขึ้นมาเนี่ยตอนนี้แหละเราจะแย่ครับทุกคนเพราะว่าตัวเซล่านะครับถ้าเราทอยได้ก้อยใช่ไหมครับนกเหลืองตีมาก็70แล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วท่านหน้าตาหน้าทอยได้ก้อยติดต่อกันเซล่าก็ตายเราก็แพ้แน่นอน 100% ครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้พูดในส่วนตัวลิสต์เด็กที่ 1-8 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าถามว่าผมสนใจเด็กไหนมากที่สุดก็ต้องไคดิวอยู่แล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็มีคลิปไคดิวออกไปด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะทำดาโกเมโอได้เทิร์นที่2นะครับแต่ก็ทำไม่ได้เลยครับทุกคนมันยากจริงครับผมอีกนิดเดียวหลายตามากๆมันก็ทำไม่ได้นะผมก็เลยพอแค่นี้ดีกว่านะครับแต่ว่าเด็กไคริวของคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับการที่ใส่นะครับไคริว EX 2ใบไคริวธรรมดา1ใบแล้วก็มีนิมเฟียมาช่วยจั่วนะครับช่วยสร้างแรงนาของไคริวให้เร็วมากๆนะครับเราก็สามารถล้มฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับทุกคน
โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวิตอรี่ทีนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆแต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมากทุนจดทะเบียนบริษัท5 ล้านบาทเปิดมากกว่า5ปีโปรโมชั่นดีๆสุดคุ้มและปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้นลิงก์ Facebook Fanpage และ LINE อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย